แมคโครยี่ห้อฮิตาชินะครับโอ้โหค่อยเกียร์นะครับไม่ใช่ว่าจะต้องรุนแรงเสมอไปครับรูปรอลุยน้ำเลยนะเป็นแบทแมนลุยน้ำเลยนะโอ้ครับบ้านใครมีบ้านเพื่อนๆคนไหนมีนะครับลองทักมาบอกดูที่ว่าทำอะไรได้บ้างครับนอกจากตักดินเม็ดคิดขับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พ่อเอ็มก็ไปส่งน้องออมเล็ตมานะครับพอดีมาเจอรถแมคโครกำลังเกียร์ดินนะครับเพื่อนๆดูสิคันใหญ่ๆเลยนะครับดูสิสีส้มด้วยนะครับเกียร์ดินที่หมู่บ้านนะครับผมดูเพราะว่าเมื่อวานฝนตกนะครับแล้วก็น้ำก็ขังนะครับเขาต้องทำการเกลี่ยดินให้เท่ากันนะครับเพื่อไม่ให้พื้นที่เป็นน้ำขังนะครับดูค่อยๆทำนะครับอย่างปราณีตเลยนะครับผมมืออาชีพมากๆเลยครับพี่ที่ขับแมคโครคันนี้นะครับบรรยากาศรอบข้างนะครับฝนตกตกหนักมากพายุเข้านะครับน้องๆดูสิครับโอ้โหพี่เขาค่อยๆเกียร์นะครับอย่างปราณีตเลยนะครับดูโอ้แมคโครยี่ห้อฮิตาชินะครับโอ้โหค่อยๆเกียร์นะครับไม่ใช่ว่าจะต้องรุนแรงเสมอไปนะครับแมคโครนะครับกองดินนี่เขาก็จัดการเองหมดเลยนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าตรงพื้นน้ำเนี่ยจะค่อยๆแห้งลงไปนะครับเพราะว่าเขาเกลี่ยดินนะครับผมสุดยอดมากเลยบริเวณรอบข้างก็จะมีแคมป์ของคนงานนะครับนี่ก็จะมีเด็กๆนะครับนี่เด็กๆมานั่งเล่นกันอยู่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเอ็มก็แวะเข้ามานะครับเพื่อมาเก็บภาพแบ็คโพเจ๋งๆให้เพื่อนๆดูกันนะครับดูเลยครับเพื่อนๆระหว่างนี้เราก็ดูเขาเกลี่ยดินนะครับเขาทำทางน้ำไหลครับนี่แบบน้ำก็จะไหลไปนะครับนี่เห็นไหมครับไหลเข้าไปตรงพื้นครับนี่ทำเราขุดให้น้ำไหลนะครับพอน้ำไหลสุดเขาก็จะเกลี่ยทับน้ำครับไม่ให้น้ำมันขังครับดูเราค่อยๆไล่มาครับเจ๋งมากเลยครับทำได้หลายอย่างเลยครับรถแมคโครครับบ้านใครมีบ้านเพื่อนๆคนไหนมีนะครับลองทักมาบอกดูซิว่าทำอะไรได้มั่งครับนอกจากตักดินนี่วันนี้พ่อเอ็มก็เห็นแล้วครับว่าทำการเคลียร์ทางน้ำได้ด้วยนะครับดูกันอีกรอบนะครับเจ๋งมากๆเลยรูปรอลุยน้ำเลยนะเป็นแบทแมนลุยน้ำเลยนะนี่นะครับไม่กลัวเลยครับรุ่นนี้แล้วบรรยากาศรอบๆนะครับเพื่อนๆนี่ดูเราก็ดูเก็บบรรยากาศที่เขาเกี่ยน้ำไปนะครับดูครับเครื่องก็ไม่ค่อยเสียงดังมากครับนี่น้ำก็ตอนนี้เริ่มค่อยๆยุบลงนะครับตอนแรกน้ำท่วมเลยมีประโยชน์มากๆนะครับเพื่อนๆแมคโครสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้พอเอ็มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้ตอนเย็นถ้ามีแมคโครจะพาน้องออมเล็ตนะครับพากันมาดูแมคโครตรงนี้นะครับเด็กๆผู้ชายหลายคนชอบรถแมคโครนะครับผมเลยเก็บมาฝากนะครับไว้มีโอกาสหน้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับน้องๆกดติดตามช่องของพ่อเอ็มไว้ด้วยนะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบายโอ้ดีครับน้องๆโอ้ลุยน้ำเลยลุยน้ำเลยไปแล้วบ๊ายบายดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe นะครับตรงรูปทีวีได้เลยนะครับเพื่อนๆขอบคุณครับ